ตกเผ็ดๆเนาะแต่ก็ถือว่าพอเป็นตั้งไทยใส่ปูอีกต่างเม็ดเยี่ยวน้ำครับผมมาแล้วถูกไหมสวัสดีครับสวัสดีครับคนละครึ่งหมดแล้วหมดแล้วเอา10ให้บัวไป3 ชิ้น 25นี่นะก็หมูขีดนึงเหรอคะอันนี้ของใครได้นี่ของน้องผู้หญิงอ่ะโอ้ยหอมปลาร้าจังเลยลูกทิพย์ก็เดี่ยวบ่เพราะว่าเขาดักมาว่ามันเอาไปเก็บเผื่อไม่อุ่นแล้วมันจะแห้งไงเนี่ยให้ไปชิ้นหนึ่งเลยครับทุกอย่างอันนี้ห้ามผูกทุกอย่างเลยนะเพราะมันร้อนเดี๋ยวไปถึงมันไม่อร่อยทำไงอ่ะไม่ต้องไปอย่างนี้ให้มันลงเข้าแฝงในที่เดียวแล้วเอามัน10 บาทพรุ่งนี้ก็กิ้งกับน้ำมันก็ใช่กิ้งกับน้ำมันก็ได้เข้าเตาแวบไปได้ไหมระเบิดมาจ้าระเบิดมาแล้วเก็บกล้วยก็หลังกล้วยเลยใหญ่
เอาก็สั่งน้ำพริกเหรอเธอ ก็เลยดูได้แหละ นึ่งเลยเนาะคนช่วยต้องมาช่วย นิดนึงนะนิดนึง แย่นี่หน่อยให้หน่อยใช่ป่ะใช่ป่ะได้เลย ไม่ได้โกรธนะโป้งไอ้นั่นนะ แล้วถ่าย ประกาศสองแล้วไม่ใส่ผักเดี๋ยวใส่ผักหนึ่ง บาท เรียนหนู26แต่ไปอาชีพแล้วบอกนะ รักษาแล้วครูด้วยนะ ต้องไปเช่าชุดเช่าตักกาแฟไม่ใจดีอ่ะ 80 บาท เป็นการลง ใส่ถุง ที่เหลือสแกนเท่าไหร่80 80 บาทค่ะคุณ เป็นการลงทุนที่สแกนนี่เป็นการลงเอาบางคนนึกไม่ถึงไงเรากุหลาบเอาเล่มพายมันก็ได้แล้วอ่ะหรือเมียหลอกง่าย เมียหลอก จับดูได้ไหม สุกแล้วสุกแล้ว ไปถึงบ้านพอดีกิน เสียงนี่ไม่สุกแม่บ้าง ก่อนนะ สุกแล้วต้องกดตรงนี้สุกบางด้วยถ้าพี่กดถ้าพี่กดตรงกลางพี่ไม่รู้หรอกถ้าไม่สุกแก่มันไม่ออกนี้หรอกคือมันไม่ร่อนอย่างนี้ก่อนมันต้องเม็ดขาวนะพี่นี่เม็ดดำครับจับอะไรเลยมันก็ร่อน ของหนูเท่าไหร่250 ตั้งอยู่ตรงนั้นนะ มาเอ็นหิวแล้วเขาเปล่าหยิบไปแล้วนะสั่งเลย ใส่เลย มึงก็ต้องใส่มาให้พร้อมนะไม่มีกระทง ไม่มี อย่างนั้นเดี๋ยวมึงกินไม่ลงแล้วมันจะจืด ถ้าใส่ครับ ไปยุ่งกับเขาอ่ะได้ยังเออ กำลังจะบอกว่า